ผู้ชมคะสัปดาห์นี้บรรยากาศในกรุงเทพตามสถานที่ต่างๆมีการจัดงานแสงสีเสียงนะคะโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาบอกว่านี่แหละสัญญาณของการเข้าสู่ไฮซีซั่นการท่องเที่ยวไทยนะคะขณะเดียวกันก็นับเป็นการสร้างบรรยากาศต้อนรับคนที่เข้ามาร่วมการประชุมเอเปกที่ไทยเป็นเจ้าภาพในสัปดาห์นี้ด้วยติดตามในจับสัญญาณเศรษฐกิจกับคุณนันทินีรายละเอียดค่ะแลนด์มาร์คด้านการท่องเที่ยวสำคัญของกรุงเทพส่วนใหญ่ก็อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะซึ่งเสน่ห์ความสวยงามของสองฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็เป็นที่ถูกใจของคนไทยกับต่างชาติค่ะและช่วงนี้ถ้าใครมีโอกาสไปเที่ยวบริเวณนั้นจะเห็นบรรยากาศการท่องเที่ยวที่คึกคักนะคะโดยเฉพาะการนั่งเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะปกตินะคะการนั่งเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยาก็เป็นที่นิยมอยู่แล้วค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าทททพร้อมพันธมิตรจะมีการจัดกิจกรรมวิจิตรเจ้าพระยากระตุ้นการท่องเที่ยวยามค่ำคืนนะคะเพราะประเมินว่านักท่องเที่ยวต่างชาติจะมาไทยเพิ่มขึ้นค่ะจากปัจจุบันตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติแต่ที่8 ล้านคนแล้วกิจกรรมดังกล่าวนะคะจะเป็นการคัดเลือกพื้นที่ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นแล้วก็สามารถสะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมวิถีชีวิตและธุรกิจค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาบอกว่ากิจกรรมล่องแม่น้ำเจ้าพระยาถือเป็นการเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวไทยนะคะและเป็นสัญญาณของการเข้าสู่ไฮซีซั่นซึ่งหลังจากนี้จะมีการเสนอให้มีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเพื่อทำให้การท่องเที่ยวไทยกลับสู่ภาวะปกติเร็วที่สุดส่วนกิจกรรมวิจิตรเจ้าพระยานะคะคาดว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้หลายหมื่นคนซึ่งจะช่วยฟื้นธุรกิจริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ซบเซามาประมาณ 2-3 ปีให้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งค่ะผมคิดว่าการตั้งเป้าเศรษฐกิจการท่องเที่ยวตรงนี้เรามั่นใจว่ามีนักท่องเที่ยวมาลงเรือชมแม่น้ำเจ้าพระยาไม่น้อยกว่า 90,000 คนและคาดว่ามีรายได้ไม่ต่ำกว่า210 ล้านบาทซึ่งสิ่งเหล่านี้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราตั้งเป้าไว้แต่ผมมั่นใจนะครับเป้านี้น่าจะแตกน่าจะทะลุได้เปรียบเสมือนกับเราตั้งเป้าไว้ว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามา10 ล้านคนถึงขณะนี้ผมมีความมั่นใจว่า10 ล้านคนทะลุแน่นอนการสร้างสีสันให้กับเมืองในยามค่ำคืนไม่ใช่เรื่องของความสวยงามอย่างเดียวนะคะแต่เป็นการผลักดันธุรกิจกลางคืนให้มีความหลากหลายควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวในช่วงกลางวันค่ะเพื่อเร่งสร้างรายได้ด้านการท่องเที่ยวให้เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้นายพิพัฒน์มีความหวังนะคะนอกจากการล่องเรือแล้วอยากให้มีการเปิดสถานบริการถึงตี 4ร่วมด้วยค่ะมีการวิจัยว่าจากตี 1 ถึงตี 3เนี่ยเรามีการใช้จ่ายเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า 25-30%การที่เราจะทำให้ตัวเลขเข้าเป้าตรงนั้นได้เป็นสิ่งที่ไม่ง่ายแต่ถ้าเรามีตัวช่วยหรือมีอะไรที่เป็นการฉุดหรือเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาใช้จ่ายเพิ่มขึ้นผมคิดว่าเป้าหมายต่างๆเราสามารถที่จะเดินไปถึงเป้าหมายได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมก็ขอย้ำนะครับว่ายังไงใครจะด่าผมยังไงผมไม่ว่านะครับแต่ยังไงผมยังมีความมั่นใจว่าเป้าหมายเราต้องเดินไปให้ถึงเป้านายพิพัฒน์บอกว่าเข้าใจความกังวลของคนที่ไม่เห็นด้วยนะคะแต่ก็อยากให้เข้าใจเหมือนกันว่าคนที่ทำงานในสาขาบริการอีกจำนวนไม่น้อยยังมีความเดือดร้อนด้านรายได้แม้การท่องเที่ยวฟื้นตัวแล้วแต่มันยังไม่เป็นปกติค่ะทั้งนี้นะคะจากเดิมจะนำเข้าครม.เพื่อพิจารณาวันที่15 พฤศจิกายนแต่ว่ามีผู้ประกอบการยื่นเสนอพื้นที่เพิ่มเติมเข้ามาบวกกับว่าสัปดาห์นี้นะคะไทยกำลังจะเป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปกค่ะจึงมีการเลื่อนการนำเสนอเข้าครม.ออกไปก่อนค่ะสำหรับการประชุมเอเปกสัปดาห์นี้นะคะในฐานะที่ไทยเป็นเจ้าภาพค่ะหน่วยงานต่างๆก็พร้อมสร้างบรรยากาศที่ดีเพื่อต้อนรับผู้ที่จะมาร่วมประชุมนะคะอย่างกิจกรรมวิจิตรเจ้าพระยาค่ะก็มีไฮไลท์เกี่ยวกับเอเปกด้วยอย่างเช่นที่วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารแล้วก็สะพานพระพุทธยอดฟ้านะคะส่วนท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก็เตรียมทางพิเศษสำหรับผู้ที่จะมาร่วมประชุมเอเปกค่ะในส่วนของผู้ที่มาประชุมเอเปกเนี่ยนะครับทางททกับทมเนี่ยได้มีการจัดการเรื่องเอเปกเลนโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มาประชุมอยู่แล้วนะครับโดยกระทรวงการต่างประเทศในประสานเรากันอย่างใกล้ชิดนะครับส่วนเครื่องของผู้นำประเทศหรือบุคคลสำคัญเนี่ยเราจะมีการใช้ของห้อง VIP ซึ่งเป็นอีกอาคารหนึ่งซึ่งจะไม่เกี่ยวกับเมนอาคารผู้โดยสารหลังนี้นะครับในการบริหารจัดการทั้งหลุมจอดและการเข้าออกของผู้นำประเทศนะครับตอนนี้ให้ความมั่นใจได้นะครับว่าการเตรียมการของเรื่องเอเปกนั้นเรามีการเตรียมการบูรณาการกันอย่างครบถ้วนครับ
การประชุมเอเปกนะคะนอกจากการประชุมหารือในเรื่องต่างๆแล้วก็ยังเป็นการสร้างรายได้ให้ไทยด้วยค่ะโดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยประเมินว่าการจัดประชุมเอเปกครั้งนี้นะคะจะมีผู้เข้าร่วมประชุมไม่น้อยกว่า 2,000 คนค่ะแล้วก็มีการใช้จ่ายสูงถึง 4-50,000 บาทต่อคนเลยนะคะคุณพรวดีคุณจิรชตาในช่วงนี้เงินก็จะสะพัดประมาณ 1-2 หมื่นล้านบาทเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ